กลับมาพบกับ Kiss Cooking ค่ะ วันนี้มีเมนูขนมหวานทำง่ายๆได้ที่บ้านมาฝากกันด้วย ไปดูวิธีทำวุ้นนมสดแพนด้าเลยค่ะ เริ่มที่ผสมผงวุ้นกับน้ำตาลเข้าด้วยกันนะคะ จากนั้นนำนมสดตั้งไฟ ใส่ผงวุ้นที่เราผสมกับน้ำตาลเอาไว้ลงไปต้มค่ะ คนจนผงวุ้นและน้ำตาลละลาย พอผงวุ้นละลายดีแล้วนะคะ ก็เทใส่ถ้วยหรือพิมพ์รูปวงกลมได้เลยค่ะ จากนั้นนำไปแช่เย็นจนกว่าวุ้นจะเซ็ตตัว พอวุ้นเซ็ตตัวดีแล้วนะคะนำออกจากตู้เย็นแล้วก็มาถึงขั้นตอนการตกแต่งแล้วค่ะนำลูกเกดวางด้านบนของถ้วยนะคะ2ชิ้นแบบนี้ตรงนี้จะเป็นหูของแพนด้าค่ะวางตาวางจมูกก็เรียบร้อยแล้วค่ะมาเข้าครัวกับเมนูทำง่ายเด็กๆทำได้ไปกับ Kiss Cooking นะคะกด Subscribe Kiss Kitchen เอาไว้แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ